ไอผู้ช็อป DIY วันนี้เป็นคิวของ Sonoff TH Elite ครับ Smart Switch วัดค่าอุณหภูมิและความชื้นมาพร้อมหน้าจอ LCD แสดงผลค่าที่อ่านได้แบบเรียลไทม์สามารถบันทึกค่าที่อ่านได้นานสูงสุดถึง 6 เดือนครับทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน EV-Link รองรับการสั่งงานด้วยเสียงทั้ง Google Home และ Alexa ครับสามารถใช้งานร่วมกับ Home Assistant ได้โดยไม่จำเป็นต้องแฟลชคัสตอมเฟิร์มแวร์มี Die Contact มาให้ด้วยครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้สั่งงานอุปกรณ์อื่นๆได้ Sonoff TH Elite มีให้เราเลือกใช้งาน 2 รุ่นย่อยครับคือรุ่นพิกัดกระแส 16 แอมป์และ 20 แอมป์ครับโดยรุ่นที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับเป็นรุ่นพิกัดกระแส 20 แอมป์โดยมีรุ่นที่เปิดตัวตามหลังมาอีกรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีหน้าจอแสดงผลรุ่นนั้นก็จะใช้ชื่อเรียกว่า TH Origin นะครับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับใช้การเชื่อมต่อผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz ครับเรามาดูองค์ประกอบของ Sonoff TH Elite กันนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับจุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ on off แบบแมนนวลนะครับหรือว่าจะใช้ในการปิดเปิด Auto Mode ก็ได้นะครับ Auto Mode เราก็ใช้การกดแบบดับเบิลคลิกนะครับแบบนี้นะครับถัดเข้ามาตรงกลางครับเป็น LED บอกสถานะการทำงานของสวิตช์นะครับดวงแรกบอกสถานะ on off ครับตรงกลางบอกสถานะเครือข่าย Wi-Fi แล้วก็ดวงสุดท้ายบอกสถานะ Auto Mode on หรือ off ครับถัดลงมาตรงกลางก็เป็นหน้าจอแสดงผล LCD นะครับด้านล่างครับเป็นฝาครอบเทอร์มินอลนะครับซึ่งเทอร์มินอลมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนๆให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อกระแสได้มากขึ้นนะครับพลิกมาด้านหลังครับเราก็จะเจอคลิปล็อกครับเอาไว้ติดตั้งร่วมกับรางดินนะครับขนาด 35 มิลลิเมตรส่วนด้านบนนะครับก็จะมี 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นเทอร์มินอลสำหรับใช้งาน Die Contact นะครับซึ่งในชุด Die Contact ก็จะมี Contact ให้เราเลือกใช้งานอยู่ 2 ชุดนะครับก็คือ 1 NO แล้วก็ 1 NC นั่นเองนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพอร์ต RJ11 นะครับอันนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ต่างๆและนี่ก็เป็นแผงวงจรภายในนะครับเริ่มจากส่วนแรกชุดเทอร์มินอลที่มีการอัปเกรดให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อกระแสได้มากขึ้นนะครับพิกัดกระแสของรีเลย์อยู่ที่ 20 แอมป์ครับตามสเปคที่แจ้งไว้มีรีเลย์อีก1ตัวนะครับก็คือเป็นตัวเล็กนะครับทำงานร่วมกับชุด Die Contact ซึ่งก็รองรับวงจรที่ไม่มีแรงดันนะครับหรือว่าวงจรที่มีแรงดันตั้งแต่5โวลต์ถึง30โวลต์ DC นะครับกระแสสูงสุดที่รับได้ไม่เกิน1แอมป์ครับถัดมาข้างๆกันก็จะเป็นพอร์ต RJ11 นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ครับชิปประมวลผลครับใช้ ESP32 รุ่นนี้มีการออกแบบวงจรต่างจากรุ่น Power Elite นะครับเนื่องจากอุปกรณ์ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมีมากกว่าดังนั้นก็มีการแยกชุดเสาอากาศนะครับให้เป็นเสาอากาศแยกออกมาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นซ็อกเก็ตในการเชื่อมต่อเสาอากาศภายนอกนะครับซึ่งก็จะเป็นซ็อกเก็ตชุดนี้นะครับเป็นการแยกเสาอากาศ Wi-Fi ออกมาภายนอกนะครับด้านล่างนะครับอีกส่วนหนึ่งของวงจรก็จะเป็นชุดประมวลผลการแสดงผลของหน้าจอ LCD นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอนเนคเตอร์เชื่อมต่อกับชุด LCD ด้านนอกครับอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ใช้งานร่วมกับ Sonoff TH Elite นะครับมี 3 แบบให้เราเลือกใช้งานนะครับแบบแรกนะครับเป็นรุ่น THS01 ครับรุ่นนี้มีความสามารถวัดได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นนะครับเหมาะสำหรับใช้วัดอุณหภูมิห้องแบบทั่วๆไปนะครับก็คือวัดอุณหภูมิในที่โล่งก็ได้นะครับหรือว่าวัดในห้องก็ได้แบบที่2ครับ DS18B20 นะครับซึ่งมีคุณสมบัติวัดได้เฉพาะอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีจุดเด่นคือสามารถทนน้ำทนความชื้นได้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบปิดสนิทแบบนี้นะครับวัดอุณหภูมิได้อย่างเดียวอาจจะเอาไว้ใส่ในตู้แช่ไว้ในตู้ปลาประมาณนี้นะครับวัดอุณหภูมิน้ำนะครับแบบสุดท้ายนะครับ MS01 อันนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูอุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่วัดความชื้นในดินนะครับอุปกรณ์เสริมตัวสุดท้ายนะครับมีชื่อเรียกว่า RL560 อันนั้นจะเป็นสายต่อเพิ่มความยาวนะครับซึ่งก็จะมีความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับวิธีเปิดฝาครอบเทอร์มินอลนะครับก็จะมีร่องมาให้2ฝั่งนะครับเราใช้ไขควงหรือว่าเครื่องมือที่เราถนัดก็ได้ครับมาแล้วก็เจอชุดเทอร์มินอลให้เราเชื่อมต่อสายนะครับก็มีนิวตันนะครับต่อถึงกันนะครับอันนี้เราเข้าจุดไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีไลน์อินนะครับแล้วก็เอาไลน์อินเข้าเทอร์มินอลนี้นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเอาต์พุตครับวิธีเชื่อมต่อเข้ากับแอป EV-Link นะครับอันดับแรกเราต่อไฟเลี้ยงเข้ากับ TH Elite ก่อนนะครับก็คือมีนิวตัน1เส้นนะครับแล้วก็ไลน์อินจากนั้นเราก็จ่ายไฟให้กับ TH Elite ครับ TH Elite ก็จะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัตินะครับก็ให้สังเกตไฟบอกสถานะ Wi-Fi ตรงนี้นะครับจากนั้นที่แอป EV-Link นะครับเราแตะที่เครื่องหมายบวกเลือก Bluetooth Pairing ครับ Next
ครับจากนั้นเราก็เลือก Connect ที่อุปกรณ์บลูทูธที่แสดงขึ้นมาครับเลือกเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi 2.4 GHz ใช้เวลาไม่นานครับตอนนี้เราเชื่อมต่อ TH Elite เข้ากับแอป EV-Link เรียบร้อยแล้วแตะดัน TH Elite ของเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับตอนนี้ผมต่อเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้นไว้1ตัวนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าจอตอนนี้นะครับซึ่งก็จะมีค่าที่อ่านได้แสดงขึ้นมาที่หน้าจอด้านบนเป็นค่าอุณหภูมิครับด้านล่างเป็นระดับความชื้นครับเราแตะเข้าไปดูรายละเอียดของตัว TH Elite กันครับเมื่อเข้ามาหน้าแรกนะครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนให้เราทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นปัจจุบันก่อนแตะเข้าไปที่ device setting ครับตอนนี้มีเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน 1.0.2 ครับสำหรับการใช้งาน TH Elite แบ่งเป็น2โหมดนะครับก็คือโหมดแมนนวลกับออโต้นะครับซึ่งในโหมดแมนนวลเราก็สามารถสั่งออนสั่งออฟได้เลยครับจากที่หน้าแอปหรือว่าจะกดที่สวิตช์ก็ได้ครับแบบนี้ถัดลงมาครับด้านล่างก็จะเป็นค่าที่เซ็นเซอร์อ่านได้ณปัจจุบันนะครับเป็นแบบเรียลไทม์ซึ่งเราก็ดูจากที่หน้าจอของสวิตช์ก็ได้หรือจะดูจากที่แอปพลิเคชันแสดงขึ้นมาก็ได้นะครับถัดลงมาก็จะเป็นการแสดงผลในรูปแบบกราฟซึ่งก็สามารถดูย้อนหลังได้สูงสุดนานถึง6 เดือนครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานครับเกี่ยวกับการสร้างตารางการทำงานต่างๆนะครับด้านขวาครับการทำงานแบบออโต้ครับซึ่งการที่เราจะเปิดใช้งานโหมดออโต้ได้เราต้องเข้าไปเซตค่าที่เราต้องการก่อนนะครับเราก็แตะเข้าไปที่ปุ่มเซตนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการแตะที่ add นะครับเพื่อสร้างเงื่อนไขหรือว่ากำหนดค่าที่เราต้องการจะให้สวิตช์ทำงานแบบออโต้นะครับซึ่งก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกตั้งค่าตามประเภทของเซ็นเซอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้เราใช้เซ็นเซอร์ที่เซ็นเซอร์ได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นนะครับเราก็สามารถเข้าไปเลือกได้ครับว่าจะเซตค่าในส่วนของอุณหภูมิหรือว่าความชื้นยกตัวอย่างถ้าเราตั้งค่าที่ค่าอุณหภูมินะครับเราก็มากำหนดว่าจะให้อุณหภูมิเท่าไหร่ให้สั่งออนนะครับยกตัวอย่างเช่น30 องศาสั่งออนแล้วก็ไปที่อาจจะเป็นสัก27 องศาสั่งออฟประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปกำหนดช่วงเวลาได้ครับว่าจะให้ออโต้โหมดเนี่ยทำงานในช่วงเวลาไหนจะเป็นตลอด24 ชั่วโมงก็ได้นะครับหรือจะกำหนดเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการจากนั้นเราก็เซฟครับย้อนกลับมาที่หน้าหลักครับตอนนี้เราก็สามารถเปิดโหมดออโต้ได้แล้วนะครับซึ่งที่ตัวสวิตช์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไฟสีเขียวของโหมดออโต้เนี่ยจะติดแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งการปิดหรือว่าเปิดโหมดออโต้ให้ทำงานเนี่ยเราก็สามารถสั่งได้จากตัวแอปก็ได้ครับแบบนี้หรือว่าเราจะกดที่ตัวสวิตช์ก็ได้นะครับคือกดที่ปุ่มแต่ว่าเป็นการกดดับเบิลคลิกครับแบบนี้นะครับไปดูฟังก์ชันอื่นๆใน device setting กันครับมีอะไรน่าสนใจบ้างฟังก์ชันแรกครับ LAN control อันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถสั่งงาน TH Elite ได้แม้กรณีที่เน็ตเราอาจจะล่มนะครับถัดลงมา Push Noti ครับตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนกรณีที่เราสั่งออนสั่งออฟสวิตช์นะครับถัดลงมาก็การแจ้งเตือนกรณีที่เราตั้งค่าลิมิตของอุณหภูมิไว้นะครับเมื่อถึงค่าที่เราตั้งค่าไว้ก็ให้มีการแจ้งเตือนนะครับอันสุดท้ายก็ค่าความชื้นนะครับตรงนี้ก็ตั้งค่าลิมิตได้เช่นกันนะครับถัดลงมาครับก็จะเป็น power on state ครับอันนี้ก็เอาไว้จดจำค่าหรือว่าตั้งสถานะของตัวสวิตช์นะครับกรณีที่อาจจะเกิดไฟดับไปนะครับไฟกลับมาติดแล้วให้ตัวสวิตช์อยู่ในสถานะ on หรือว่า off นะครับถัดลงมา inching ครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าหน่วงเวลานะครับอันนี้ก็มีโหมดให้เราเลือกอยู่2โหมดนะครับ auto on auto off ขึ้นอยู่กับเราจะใช้งานในโหมดไหนเป็นหลักถัดลงมาเป็น temperature unit ตรงนี้ก็เซตหน่วยของอุณหภูมินะครับเป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าเซลเซียสสุดท้าย Wi-Fi setting ครับให้เราสามารถเปลี่ยนเครือข่าย Wi-Fi 2.4 GHz ที่ต้องการจะเชื่อมต่อกับ Sonos TH Elite ได้นั่นเองการนำไปใช้งานร่วมกับเมนูซีนหรือว่าการสร้างออโตเมชัน TH Elite มีออปชันให้เราเลือกอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับเราลองมาสร้างเงื่อนไขนะครับ if เราเลือก Smart Device TH Elite ของเราในนี้เราจะเห็นว่ามี3ฟังก์ชันให้เราเลือกตั้งค่า Automation นะครับออปชันแรกก็เป็นเกี่ยวกับอุณหภูมิครับออปชันที่2นะครับก็คือในเรื่องของความชื้นนะครับอันสุดท้ายก็เป็นสถานะสวิตช์นะครับก็มีอยู่3ออปชันหลักๆให้เราเลือกนำมาสร้างเมนูซีนหรือว่า Automation นะครับตัวอย่างการประยุกต์ใช้ชุด Die Contact ที่มีมาให้นะครับเพื่อนำไปสั่งงานอุปกรณ์ Smart Switch ตัวอื่นๆนะครับเมื่อเรามาดูที่จุดเชื่อมต่อนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า
มีจุดเชื่อมต่อ Common นะครับแล้วก็ NC แล้วก็ NO ซึ่งในกรณีตัวอย่างเนี่ยผมจะใช้งานชุด Contact NO นะครับเพื่อจำลองเหมือนกับชุด Contact เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับเพื่อไปสั่งปิดเปิดสวิตช์หรือว่าอุปกรณ์ Smart Device ตัวอื่นนะครับโดยในการต่อใช้งานนะครับผมก็จะใช้เป็น Smart Switch ตัวนี้นะครับซึ่ง Smart Switch เนี่ยเขาจะมีจุดเชื่อมต่อสวิตช์ภายนอกมาให้แบบนี้นะครับสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น Common ครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมสวิตช์1แก๊งครับส่วนอีกสีเหลืองเนี่ยคือเป็นอีกแก๊งหนึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แค่แก๊งเดียวนะครับทดสอบซึ่ง Common เนี่ยเราจะต่อกับสายสีเขียวเข้าไปนะครับในการต่อแล้วก็เอาไขควงจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปอย่างนี้เพื่อให้มันขยายรูให้เราใส่สายไฟเข้าไปได้ครับส่วนอีกเส้นนึงครับก็คือต่อเข้าที่ NO ครับโอเคแบบนี้นะครับก็คือตอนนี้ Contact NO จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับเอาไว้สั่ง on สั่ง off Smart Switch ตัวนี้นะครับกรณีที่ตัวหน้า Contact ทำงานก็จะสั่งให้สวิตช์ทำงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการทำงานกันนะครับตอนนี้วงจรพร้อมแล้วนะครับเราใช้ Die Contact ชุด NO นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์ on off ให้กับ Smart Switch ตัวนี้นะครับแล้วก็หลอดไฟตัวนี้ผมต่อจาก Output ของ Smart Switch อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ Output ของ TH Elite นะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งงาน on TH Elite นะครับโอเคเมื่อสั่งงานนะครับชุด Die Contact NO ก็จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์มาสั่ง Smart Switch ตัวนี้ทำงานนะครับซึ่ง Output ก็จะออกไปเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่การนำไปประยุกต์ใช้ของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับว่าจะนำไปสั่งงานเป็น Smart Switch ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปทำเป็นไฟแสดงสถานะ on off ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับวงจรการใช้งานของแต่ละท่านนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานนะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับ Home Assistant นะครับผมทดสอบ2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือนำเข้าทาง Sonos Brand นะครับก็คือตัวนี้ครับ TH Elite ของเราซึ่งค่าที่นำเข้ามาได้หรือว่าแสดงเข้ามาเนี่ยตอนนี้แสดงแค่ค่าอุณหภูมิอย่างเดียวครับในส่วนของความชื้นเนี่ยจะขึ้นเป็น unknown ส่วนการสั่งงานสั่ง on สั่ง off เนี่ยใช้งานได้ตามปกติอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากบั๊กของ Sonos Brand หรือเปล่านะครับณวันที่ผมทดสอบเนี่ยมันเจอปัญหาแบบนี้อยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการนำเข้าผ่านทาง Add-on EV-Link ครับซึ่งใน Add-on EV-Link เนี่ยแสดงค่าทั้ง2ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นนะครับรวมทั้งการปรับตั้งค่าโหมดต่างๆก็สามารถปรับตั้งค่าได้เหมือนกับเราใช้แอป EV-Link ครับแล้วก็มีกราฟแสดงผลค่าที่อ่านได้ด้วยเมื่อเรามาดูที่ Entity ของ Home Assistant นะครับก็จะมี Entity เข้ามาให้เราเลือกใช้งาน2ส่วนนะครับก็คือให้ดูในส่วนของ Indication ช่องนี้นะครับ Indication Sonos ก็คือค่าที่มาจาก Indication Sonos Brand นะครับซึ่งในส่วนของค่าความชื้นเนี่ยจะขึ้นเป็น unknown แบบนี้อีกส่วนหนึ่งคือ indication sensor ครับอันนี้เป็นค่าที่ได้มาจาก add-on EV-Link ครับถ้าเราไปดูในส่วนของความชื้นเนี่ยอันนี้สามารถอ่านค่าได้ครับก็คือนำค่ามาใช้กับ Home Assistant ได้นั่นเองอันนี้ก็คือ2วิธีครับการนำเข้าณปัจจุบันโดยที่เราใช้เฟิร์มแวร์เดิมๆนะครับซึ่งการแฟลชคัสตอมเฟิร์มแวร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อไปซึ่งปัจจุบันก็น่าจะแฟลชได้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวขอเวลาอีกสักพักผมจะมาอัปเดตให้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iPhone DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ